สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยววันนึงนะตำมาจะเอามาไม่ได้ เมื่อนี้กับพบกันอีกแล้ว จุ๊บแจงอร่อยชัวร์อันนี้เขาเรียกอะไรผงนัว บ่แซ่บจะได้ผงสุรสกับหัวหนึ่ง ใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อยอันนี้วันนี้เราจะมาทำเมนูอะไรส้มตำลุยทะเลส้มตำลุยทะเลเด้อพ่อแม่พี่น้องอันนี้สูตรเด็ดของเฮาปลาแดกนัวแซ่บหลาย แซ่บหลาย ถ้าใส่แบบเหล่าลอยเท่าไหร่ อัน เซ เด็ด รา มา มิด ชั่วยัวป้าสีสันเป็นแต่แซ่บครับพูดนะจะถ่ายวิดีโอกันน้ำลายแตกเด้อนี่พี่น้องเลยนะ บางทีเนี่ยคุณตำมันแข็งเลย ใช่ หัวไปหัว พูดนะทั้งต่ำทั้งยิ้มแซ่บขนาดเด้อนี่โคกนี่อันนี้แม่ครัว ให้บ้านติดตาม สดสวยจมูกโด่งหน้าเรียวผิวขาว ตกขามบ่เสือดซุเนี่ย พูดนะอุ้ยเบิ่งแน่พี่น้องเอ้ยพูดนะซิมเฮ็ดหนาแซ่บบ่ ไปบ่ มาเฮามาบัดที่นี่นี่เมนูของเฮามื้อนี้กะส้มตำลุยทะเลส้มตำลุยทะเลขอพริกหรือเปล่าแซ่บขนาดอุ้ยมีอันตัวก็กวนพร้อมบ้าตัวมาเด้อพี่น้องเอ้ยมาแบบนี้มาเอายกขึ้นกันนะยกขึ้นโชว์เอานายความมาพร้อมบ้าตัวแซ่บวะ แซ่บ มาเด้อพี่น้อง 6 7 8 9 10 12 1,200มากินเมียงน้ำกันพี่น้องเอ้ยซื้อเลขกับบ่ถึกซื้อ88ออก98เงิดหลายกินซะดอกเขาเอาฝันเอ้ยคันนี้บ่ซื้อฝันว่า9339องค์ไหน เขาต้อง มันดอก ดีไหมเนี่ยว่าเที่ยง อืม ก็339มั้ย มันเพิ่มแต้มหนึงเนาะมากินพี่แน่มันได้แน่มันอิ่มพุ่นน่ะ ซื้อบ่ซ้ำนั่นแหละโอ้ยลอตเตอรี่คนนั้นก็มา คือว่าบ่ซื้อก็กึดมันจะมา ตาร้านญาติกันกินปลา ซื้อขึ้นไปแล้วก็บ่ ตาร้านญาติกันกินปลา พอสิได้หยังไง ซื้อเลขบ่ถือเสียใจหลายกินเมียงพี่ดอก เลยบ่ซื้อหลาย อืม เลย3ตัวหลายหัวร้าน พุ่นน่ะ กินน้ำเก๊กห้วยพร้อมพุ่นแล้ว ลำไย เก๊กห้วยคือลำไยนี่ ลำไย ลำไยบ่บังเด้อพี่น้องเฮามากินเพียแน่มันได้แซ่บนี่ตำหงอู้กินเบิดหลายแล้วตัวนี้หอยแข้ง เมียง ทั้งหอหลายหนักอ่ะเอายังเข้าไปเข้าเคี่ เกี่ ย ยว ว เขา ขาบ่น่ะกูเอาปล่อยน้ำบ่ แซ่บเนี่ยมันสักไปจะได้หลายบ่ได้เขียวนี่ยังบ่ได้กินบ่ได้น้ำหอม ตรวจหวยตรวจกันหน้าเพื่อสุขภาพ แล้ว ดี ก็เป็นพักเลยมันจะอิ่มแบบเดี๋ยวมันต่อไปได้ ถือกี่บ่เลขกันคือบ่กินน้ำเขาถือเราบ่เลขถือบ่ คือกิน บ่แล้วไป คืออยู่คือกิน นี่ ทั้งถือกินทั้งได้กินอย่างนี้ อย่าเด้มาออกอีหยังล่ะนี่มันสิหยังจอยมันทีนึงบ่ เว้าเรื่องเลขกับซื้องวดได้ก็เป็นตะถือพี่น้องเอ้ยแต่ว่าซื้อไปมีแต่สุยกับสุย ได้หมดเลย ตกมาปีนี้เป็นจังไดดอก เต้นปูติดเงื่อนเนาะ มันออก8 7 เก่าๆอยู่ในเลาะเลย โอ้ยมันออก98แล้วซื้อ88เนาะ อันจะกินก็ โอ้ ขึ้น ยบ่ถึงเลย จ้าบ่ได้ ขึ้นรถเลย ขึ้นรถเลย 82อาจารย์ไม่ได้นะไม่ห้องเลยต้นตายเนี่ยหลวงพ่อ กินเลยมึงบ่ต้องห้องยากดอก วัวมันย่อยมันซื้อเขาเลขอันนี่แม่น เพิ่นกันน่ะมันแซ่บบ่พวดน่ะ 3ก็ติด ก็จะทวงนั้นจะออกดังไป เบิ่งเด้อ เจ้าจัง ผู้ใจจอยกินข้าวหมักใหญ่ 82เขาเคียงมา สดเคียงมัน เอาไปใหญ่คักใจบ่ พวดน่ะยัดเขาได้เป็นใดล่ะสุดยอดแซ่บบ่แซ่บบ่ บอกผู้ดังทำมัน เสียใจหลายซื้อเลขบ่ถือกินข้าวหมักใหญ่พุ่นน่ะเฮ็ดปากม่วมๆอยู่บัดนี้ งวดหน้าก็มีบ่ต้องเสียใจดอก บอกจะฟังดิ อันนี้ก็บอกเจ้าของดอกว่าซื้อซุยหน้าซุยหลังอยู่ มันลงเอง
อย่าทอดถออย่าน้อยใจ พวนแล้ว มันไม่มาเอาอีก เบิดจักบาทล่ะ เข้าหรอกเข้าเศษขยะเขาหรอก ชีวิตจะมีงวดหน้าเสมอ เขาเป็นพันเป็นหมื่นจะสูว่าอย่างไรดื้อฝึกหลายๆไง อืมแซ่บคักแซ่บคักแซ่บคักแซ่บแน่ 30,000 50,000ก็มีเขาซื้อเขาไงเขาออกหาหนู มีแห้งค้นใหม่ขึ้นรถบ่ล่ะ ที่ละสองสามใบเป็นกำ เขา ลังใจ ซื้ออันเป็นหัวเป็น หวังไว้นะคนนี้ เขาโทรไปบอกไว้เลยว่ามีเขาอยากเอาเขาดันเขานี่มันขาประจำเขา ก่อนจะตายต้องมีโอกาสถือสักครั้ง พวนน่ะ เงินใบนอด เป็นหน่วยบ่ เงิน ดอกเลยดิ เห็นว่ากินอะไรนี่เงินเลย ซอยดอกแนวเด่นพันมันเป็นหน่วยบ่ เรียกบอกกินนะครับลืมของลูกจังไม่ลูกมัน โอ้ยอยู่ขนาดต เด้อ ำว่าบาปเพิ่นเนาะบางน้ำบ่ได้ อ้ำโอ้หมูเป็นได ของข่อยขึ้นจังแล้วไหม เอาม่วนคำยังไงให้พี่น้องมึงกันน่ะ ไว้ให้แกปลูกนะ ก็ได้ล่ะ ม่วนคำยังไงเพิ่นบ่เชื่อดอกม่วน มันก็ตำแล้วก็ซอยบุกตักอันนั้นใส่นี่ใส่แล้วก็มาซิมกับ จะบอก เพิ่นน่ะ อันนั้นจะเสด็จพอเด้อ สีโม่เนาะ มาแล้วได้พอจะกับมาซิมคือกันนี่ซัดลงไปโอ้โหทั้งเผ็ดทั้งหยัง แซ่บบ่เลย เจ้าตำๆข้าวเคียงให้หมดจังจะได้ โอ้แซ่บ เดี๋ยวบ่มีข้าวเชียวบ่ ฮะ เฮ็ดน้ำบ่กินแล้วนะเสียมเล็กเห็นมาตลาด นี่แม่มันก็บ่กิน โอ้เคยฟังมากินนี่อยู่เนาะ บ่กินพร้อมมันก็ มันอืด ถามแกหาจากหน่วยนะแกได้ ไปกินบ่ ยำให้น้ำบ่ จะไม่เป็นอ่ะ หมูยำให้น้ำบ่เราไม่เขียวได้ยิ้มกันนะพ่อยิ้มเลยนั่น น้องๆให้ เออยิ้มว่าเพื่อนน่ะ ว่าคัก อย่าให้ยั่ว พระเอกหนังสมัยเก่าเลยนี่พระเอกหนังสมัย อื เก่าม เลย เสียบครับพี่น้องพูดน่ะยัดเขากำแพงหนาไปเบิดแล้วเด้อพูดน่ะอู้เสียบหลายติโอ้ยเอาเดี๋ยวซ้ำนี่ก่อนพี่น้องเอ้ยกินน้ำหมูก่อนเด้อบัดนี้ มันหัว